สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรัตตีค่ะวันนี้เราอยู่ที่เมืองมัสกัตประเทศโอมานนะคะแล้วก็กำลังนั่งแท็กซี่จากโรงแรมที่พักของพวกเราชื่อโรงแรม DoubleTree by Hilton มัสกัตประเทศโอมานไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองมัสกัตประเทศโอมานนี่แหละค่ะชื่อว่าห้างสรรพสินค้า The Mall of Oman นะคะเดี๋ยวบรรยากาศในระหว่างที่พวกเรานั่งแท็กซี่ไปจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ภายในห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะเป็นยังไงตามพวกเราไปชมพร้อมๆกันเลย